ฟอสซิลอสูรทะเลทีมนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษค้นพบฟอสซิลส่วนกะโหลกของอสูรทะเลยักษ์ที่มีอายุเก่าแก่ถึง150 ล้านปีซึ่งฝังอยู่ในหน้าผาริมชายฝั่งยุคจูราสสิกอันเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติของมณฑลด็อกเซตทางตอนใต้ของราชอาณาจักรฟอสซิลดังกล่าวเป็นของไพรโอซอร์สัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์จากยุคดึกดำบรรพ์ซึ่งเป็นผู้ล่าที่ดุร้ายน่ากลัวแห่งท้องทะเลในอดีตโดยกะโหลกศีรษะยาว2 เมตรนี้เป็นชิ้นส่วนฟอสซิลของไพรโอซอร์ที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา